เฮ้ย โอ้โห จะมีทุกอย่างเลยหรือไง เขาเรียกว่าเตรียมพร้อมครับสารวัตรเดี๋ยวมานอนแล้ว คุณจะได้ตื่นไปทำงานที่คุณรักไง นอนแบบเนี้ยไม่เจ็บแผล ได้เลยเหรอ สบายมากครับ นอนท่ายากกว่าเนี้ยผมก็ไหวนะ ทะลึ่งว่ะ แล้ววันนี้หมอแทนคุณมาจีบคุณบ้างปะ อืม ผมก็ make sure แล้วไง ผมไว้ใจได้ มีแต่คุณนี่แหละยังไม่ยอมถอนตัวออก เรื่องอะไรผมต้องถอนตัว ฟันเวอร์ผมไม่ยอมหรอกนะ ผมเนี่ยนะจะค่อยๆขยับเข้าไปหาคุณ แล้วไปเคาะประตูของคุณให้ได้ เคาะได้อย่างเดียวนะ เปิดไม่ได้ โยนกุญแจทิ้งไปแล้ว อ๋อเหรอ ว่าแต่คุณฮะ เรื่องหน่วยสอบสวนพิเศษทำใจได้หรอ แล้วคุณไม่รู้ได้ไงเนี่ย ไปถามยูกิมาเหรอ อืม เรื่องมันนานมากแล้วนะ ผมเนี่ยก็ลืมไปแล้วด้วย ตอนนี้เนี่ยโฟกัสกับคนปัจจุบันมากกว่า ตอนที่เข้าไปในไวท์ฮันต์นะ ชัดมากๆเลย ยังไง ตอนที่ผมเข้าไปเนี่ย ผมคิดถึงแต่คุณ เป็นห่วงแค่คุณคนเดียวเลยนะ ขนาดนั้นเลย อืมอะไรแล้วคุณอะผมก็เป็นห่วงแค่เจมส์เหมือนกัน ตอนเนี้ยเราเป็นมากกว่าเจ้านายกับลูกน้องได้ยังไง เป็นตั้งนานแล้วแต่คุณอ่านเกมไม่ออก